มีผู้ปกครองอ่ะเอาเสื้อที่เก่ามากเลยนะมาปักกับผมผมก็ดูแล้วมันเก่ามากอ่ะผมไม่กล้าปักให้ผมต้องเปลี่ยนเสื้อให้ใหม่เหมือนกันนะก็คิดค่าปักไปหน่อยเสื้อผ้าเคยเอามา3ตัวไงก็มีแค่ตัวเดียวบางทีแต่ผมว่าผู้ปกครองไม่น่าจะมีตังค์นะช่วงนี้นะก็ต้องทยอยซื้อมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะสวัสดีครับผมช่างจิตเสื้อขาดเสื้อเก่าผมสามารถซ่อมได้และร้านนักเรียนผมนี้ยังเป็นอาณาจักรแบ่งปันชุดนักเรียนทำเสื้อมา12ปีแล้วครับแต่ก่อนผมทำตัดเสื้อผ้านะครับตอนนี้ผมมาทำปากแก้มีเปลี่ยนซิปเปลี่ยนทรงตัดขาอะไรนะผมทำได้หมดอะสูตรก็ได้นะครับถ้าอยากทำอะไรเกี่ยวกับเสื้อผ้านะผมทำได้หมดครับจุดเริ่มต้นการแบ่งปันผมพอมีเสื้ออยู่ผมกับพี่สาวครับเคยไปประมูลมันติดโกดังอยู่ผมก็ไปเอามาเป็นเสื้อนักเรียนผมว่าน่าจะ 2-300 ตัวขึ้นนะอาจจะมีตำหนินิดนึงใช้ได้ครับแต่มันจะเก่าเก็บนิดนึงแค่นั้นแหละถ้าผมขายก็ไม่ได้จะมีปัญหาก็พอขายได้ร้อยนึงขายได้อยู่แล้วยังไงก็ขายได้แล้วผมเห็นผู้ปกครองอ่ะมีเสื้อเก่ามากมาไงก็ยังเขาทำตู้บรรจุอะไรแล้วผมก็อยากลองทำดูบ้างที่ผมมีอ่ะผมก็ลองวางดูหน้าบ้านก็มีผู้ปกครองมาเลือกเยอะมากเยอะมากเลยครับวันนั้นเยอะมากผมมีโต๊ะหน้าบ้านตัวนึงผมก็ต้องเขียนป้ายว่าโต๊ะปันสุกแค่นั้นแหละผู้ปกครองมาเลือกเยอะมากเลยเต็มหน้าบ้านผมเลยอ่ะตอนที่2ผมเอามาลงอีกก็แป๊บเดียวเหมือนกันนะแต่ตอนหลังมาก็มีผู้ปกครองเอามาบริจาคก็ดีใจครับดีใจนะผมก็คิดว่าผมคนนึงอ่ะนะที่ว่าได้ทำเหมือนกับที่เขาทำอ่ะตู้ปันสุกอ่ะเขาบอกช่วยได้เยอะเลยผู้ปกครองแต่ละคน3แล้วตัวผมใช้เวลาประมาณสัก3วันนะครับผมไม่ได้กะว่าให้เอาคนละกี่ตัวนะก็แล้วแต่บางคนก็เอาไปทีละ4ตัว5ตัวแต่มีคนเอากลับมาคืนนะครับเพราะว่าลูกเขาใส่ไม่ได้ดีมากตรงนี้ผมว่าดีมากเลยผมว่าไม่เสียดายนะผมยังคิดว่าจะติดป้ายให้ผู้ปกครองไปบริจาคทุกปีด้วยที่ผมไม่เสียดายก็เพราะผมก็ไม่เป็นหนี้ตัวนี้ผมอยู่ได้ผมพออยู่ได้ร้านเล็กๆผมร้านเล็กก็ทำงานซ่อมทำงานอะไรเบื่อก็พอได้มีความสุขนะเราได้ทำอ่ะเราได้ทำบ้างถึงจะเป็นส่วนเล็กก็ถือว่าได้ทำอ่ะครับผมขายเสื้อผ้านักเรียนผมรู้นะว่าผู้ปกครองลำบากตัวนี้ลำบากจริงผมก็จะทำเรื่อยๆอ่ะผมก็ติดป้ายหน้าร้านนะครับให้ผู้ปกครองเอาของไปบริจาคบ้างเกี่ยวเสื้อผ้านักเรียนเสื้อผ้าเด็กรองเท้าพวกหมวกลูกเสืออะไรเงี้ยได้หมดครับได้หมดนะมีคนต้องการเยอะวางปุ๊บหายปั๊บเอาคือหายปั๊บเลยล่ะชอบมากรองเท้าอ่ะผู้ปกครองถามหาเยอะเพราะรองเท้ามันแพงทุกวันนี้แพงมากมีคนมาจองไว้เลยนะพี่ถ้ามีรองเท้าเก็บไว้ให้หน่อยนะอย่างเงี้ยผมเห็นรอยยิ้มเขาแล้วโอเคครับปลื้มใจด้วยปลื้มใจตัวเองด้วยปลื้มใจตัวเองมากว่าทำได้ครับผมถ้าทำได้นะแค่นี้ผมก็ดีใจแล้วนะผมคิดว่าผมทำได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้วเราอยู่ได้ผมทำได้นะครับทุกคนก็ทำได้นะครับไม่ต้องอะไรมากวางครับเดี๋ยวก็มีคนมาเอาเอง